สวัสดีครับเขยบ้านโคกวันนี้มาลงขายครับเอาปลาสร้อยหัวแข็งปลาขาวหัวแข็งลงไว้เมื่อเช้าครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมานไหมวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะละเก็บไปเรื่อยๆครับสัก4-5 ชั่วโมงเที่ยงครับบ่ายโมงกลับบ้านไปติดตามชมกันครับ